ชีวิตของลูกที่เป็นผู้ชายนั้นมักจะถูกตั้งคำถามอยู่แล้วใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของการบวชผมเองก็โดนแบบนั้นเหมือนกันยิ่งช่วงใกล้จะเรียนจบที่ผมขอกับพ่อไว้ว่าผมยังไม่อยากทำงานพ่อก็เลยยื่นข้อเสนอให้ผมไปบวชเพื่อที่เวลาทำงานแล้วหรือคิดอยากจะแต่งงานจะได้ไม่ต้องวุ่นวายกับเรื่องแบบนี้อีกในตอนนั้นผมก็ตัดสินใจอยู่นานพอสมควรเพราะยอมรับตรงๆว่าอยากเที่ยวและอยากมีชีวิตที่สบายๆไปก่อนไม่ต้องเข้าไปอยู่ในวัดที่ห่างไกลผู้คนอะไรขนาดนั้นแต่สุดท้ายผมก็ขัดไม่ได้และยอมตกลงกับพ่อว่าจะบวชให้แลกกับการที่จะให้พ่อออกเงินค่าเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศของผมกับแฟนฟังดูแล้วผมเห็นแก่ได้หรือเปล่าครับถ้าคิดแบบนั้นมันก็คงจะใช่นั่นแหละครับแต่ผมก็ต้องทะเลาะกับแฟนเหมือนกันเพราะเธอบอกกับผมว่าที่ผมสัญญาเอาไว้หลายอย่างก็ยังไม่ได้ทำให้แถมจะมาบวชอีกตั้งหลายวันแต่เธอก็ไม่กล้าขัดอะไรมากเพราะการมาขัดคนที่กำลังจะบวชนั้นถือเป็นบาปหนักเหมือนกันในความคิดของเธอแต่ผมก็ยืนยันที่จะบวชและเป็นการบวช15 วันที่ทำให้ผมเชื่อว่าบาปบุญมีจริงและผีหรือวิญญาณที่เรายังพิสูจน์กันไม่ได้ก็มีอยู่จริงด้วยครับตั้งแต่คืนแรกที่ผมเข้าไปอยู่ที่วัดผมก็ไม่ได้ปฏิบัติตามกฎทุกอย่างหรอกครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมต้องรู้สึกหวาดระแวงตั้งแต่คืนแรกก็เพราะวัดที่ผมบวชอยู่คือวัดที่อยู่ที่บ้านเกิดของพ่อผมซึ่งเป็นวัดเล็กๆไม่ใหญ่มากติดกับป่าทึบและเขาอีกหลายลูกที่เป็นรอยต่อจังหวัดและเป็นชายแดนประเทศเพื่อนบ้านครับในคืนแรกผมข่มตาหลับไม่ลงเลยครับคิดถึงความสะดวกสบายที่บ้านของตัวเองคิดถึงแฟนทั้งที่ไม่ควรจะคิดอะไรแบบนี้มันทำให้ผมกระสับกระส่ายไปมาจนผมต้องลุกขึ้นมานั่งความหิวก็เข้ามาวนเวียนรบกวนจิตใจจนผมตัดสินใจที่จะออกมานั่งที่บริเวณหน้ากุฏิของตัวเองบรรยากาศในวัดที่นี่ถึงจะมีไฟฟ้าเข้าถึงแล้วแต่วัดก็ไม่ได้มีไฟที่สว่างอะไรมากเพราะคงต้องการประหยัดไฟด้วยอีกอย่างพระที่อยู่ในวัดก็มีไม่กี่รูปและจากที่ผมสังเกตดูก็รู้ได้ว่าพระในวัดส่วนใหญ่แล้วก็ต่างคนต่างอยู่กันไปไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากนักซึ่งผมเองก็ไม่รู้เลยครับว่าเป็นปกติวิสัยที่ควรจะเป็นหรือเปล่าเวลาในตอนกลางคืนอากาศค่อนข้างจะเย็นมีลมพัดไปมาโดนตัวจนทำให้ผมเริ่มง่วงและคิดที่จะกลับเข้าไปจำวัดแต่ก่อนที่ผมจะกลับเข้าไปในกุฏิก็มีเสียงเรียกที่ทำให้ผมต้องหันกลับไปมองจะเข้าไปจำวัดแล้วหรือท่านผมหันมองตามเสียงไปที่ห้องข้างๆกุฏิซึ่งเป็นเหมือนกุฏิคล้ายศาลาห้องแฝดพระรูปหนึ่งที่ผมไม่ได้เจอเมื่อตอนกลางวันยืนอยู่ตรงนั้นผมพยักหน้ารับและตอบออกไปใช่ครับผมพระดลนะครับแล้วท่านล่ะทีพครับพระทีพท่านคงเป็นพระที่มาบวชใหม่เมื่อเช้านี้ใช่ไหมหลับไม่ลงละสิไม่คุ้นที่ใช่ไหมพระทีพคุยกับผมยังเป็นกันเองและรู้สึกว่าวัยใกล้เคียงกันทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายลงบ้างและตัดสินใจที่จะคุยกับพระทีพต่ออย่างถูกคอกันเราคุยกันหลายเรื่องจนเวลาล่วงเลยไปผมแทบไม่รู้เลยว่ามันกี่โมงแล้วสุดท้ายพระทีพก็บอกให้ผมรีบเข้าไปจำวัดเพราะเดี๋ยวจะต้องตื่นเช้าออกไปบิณฑบาตอีกตอนเช้าเจอกันนะท่านผมบอกกับพระทีพมันรู้สึกดีและผ่อนคลายจริงๆที่มีพระรุ่นราวคราวเดียวกันอยู่กุฏิใกล้กันทำให้ผมรู้สึกว่าอาจจะมีเพื่อนใหม่ถึงแม้ว่าที่นี่จะไม่ใช่สถานที่ที่ควรมาหาพรรคพวกอะไรเลยก็ตามเช้ามืดผมก็พยายามตื่นให้ทันที่จะออกไปบิณฑบาตและผมก็ตื่นทันจริงๆผมออกมารวมตัวกับพระรูปอื่นๆก็เจอกับพระทีพแล้วแต่ไม่ได้คุยอะไรกันเพราะเจ้าอาวาสเร่งรีบให้พระทุกรูปออกจากวัดเพื่อไปบิณฑบาตเพราะวัดของพวกเราอยู่ไกลจากหมู่บ้านร่วมๆ2 กิโลรวมไปกลับก็ประมาณเกือบจะ4 กิโลเลยแหละครับ
เรื่องเดินผมไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกแต่แอบรู้สึกเสียดายเล็กน้อยที่สายเดินของผมไม่ได้เป็นสายที่เดินไปพร้อมกับพระทีปนั่นเป็นครั้งแรกที่ผมเดินเท้าเปล่าไปไกลมากและรู้สึกว่าได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติจนกลับมาที่วัดและทำกิจวัตรของพระอย่างที่ควรจะทำจนได้มีเวลาพักผ่อนในตอนบ่ายผมก็อยากที่จะไปพูดคุยกับพระทีปแต่พยายามมองหาและคิดว่าตอนที่ฉันเพลนั้นก็ไม่เห็นพระทีปเลยไปหาที่กุฏิพระท่านก็ไม่อยู่ผมเลยไปถามพระอีกรูปหนึ่งนั่นก็คือพระต้าที่บวชมาก่อนผม1 พรรษาแล้วอายุก็ไม่ได้ห่างกับผมมากแต่ดูท่าทางสุขุมจนผมไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าไปพูดคุยด้วยพระต้าครับชาวบ้านนิมนต์พระทีปออกไปทำกิจนอกวัดเหรอครับทำไมผมไม่เห็นเจอท่านเลยพระทีปท่านพูดถึงใครกันที่วัดของเราไม่มีพระชื่อทีปนะก็พระที่อยู่กุฏิแฝดกับผมนี่ไงท่านกุฏิข้างๆท่านน่ะประตูก็เปิดไม่ได้แถมถ้าเข้าไปดูข้างในก็จะเห็นว่าหลังคามันแตกเพราะกิ่งไม้ใหญ่หล่นลงมาทับพระที่ไหนจะไปอยู่ได้ผมไม่ได้พูดอะไรต่อแต่รู้สึกขนลุกไปทั้งตัวในตอนนั้นผมไม่แน่ใจและยังไม่เชื่อเต็มร้อยว่าจะเป็นอย่างที่พระต้าบอกผมเลยตัดสินใจขึ้นไปที่กุฏิข้างๆซึ่งประตูมันก็ไม่ได้ปิดล็อกเอาไว้และพอเปิดเข้าไปดูมันก็เป็นกุฏิที่ว่างเปล่าจริงๆแถมหลังคาก็แตกอย่างที่พระต้าบอกด้วยนั่นเลยทำให้ผมรู้แล้วว่าตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงรุ่งเช้าของวันนี้ผมเจอดีเข้าให้แล้วพอได้รู้แบบนั้นผมก็แทบลมจับเลยครับเดินลงกุฏิมาอย่างอ่อนแรงเด็กวัดที่ผ่านมาเห็นก็รีบเข้ามาประคองเพราะเห็นผมเดินเซไปมาผมเลยขอให้เด็กวัดช่วยพาผมไปหาเจ้าอาวาสที่ตอนนี้น่าจะอยู่ในโบสถ์ผมเล่าเรื่องที่เจอกับพระทีปให้เจ้าอาวาสฟังสีหน้าของเจ้าอาวาสที่ได้รู้ว่าผมเจอกับพระทีปที่น่าจะเป็นผีหรือวิญญาณก็ชัดเจนมากว่ามันมีที่มาที่ไปเจ้าอาวาสก็เลยเล่าให้ผมฟังครับว่าก่อนหน้านี้ก็มีพระที่รุ่นราวคราวเดียวกันกับผมมาบวชอยู่ที่วัดนี้จริงๆซึ่งก็คือพระทีปแต่เพราะพระทีปมาบวชเพราะหนีความรักและไม่อาจจะปลงได้เลยตัดสินใจทำบาปจนถึงแก่ชีวิตของตัวเองแล้วก็ยังวนเวียนอยู่แบบนี้ในบางครั้งพระที่มาบวชใหม่ก็เจอเหมือนผมบ้างแต่พระบางรูปก็ไม่ได้เจอผมที่ได้ฟังแบบนั้นก็ขอให้เจ้าอาวาสย้ายกุฏิให้ผมแต่เพราะเป็นวัดเล็กๆจึงไม่ได้มีกุฏิให้เลือกมากมายเจ้าอาวาสเลยบอกให้ผมย้ายไปจำวัดที่กุฏิเก่าแทนโดยได้บอกให้เด็กวัดไปช่วยกันทำความสะอาดและช่วยกันย้ายของผมไปที่กุฏิเก่าผมยอมรับเลยว่าตอนนั้นผมรู้สึกว่าตัวเองคิดผิดที่ย้ายกุฏิมาที่เก่าครับแต่ในเมื่อไม่อยากจะเจอผีพระทีปผมก็ต้องยอมที่จะย้ายออกมาและในคืนนั้นมันก็ทำให้ผมได้รู้จริงๆว่าถ้าเราไม่ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรและเพราะเหตุใดถึงต้องได้เจอก็ไม่มีวันจะเข้าใจเลยครับคืนที่2ด้วยเพราะตื่นตั้งแต่ตอนเช้าและทำอะไรหลายอย่างในช่วงตอนกลางวันทำให้ผมรู้สึกเพลียและเริ่มที่จะง่วงนอนเลยตัดสินใจที่จะเข้าจำวัดตั้งแต่ช่วงหัวค่ำและผมก็พลอยหลับไปโดยที่ไม่รู้ตัวมารู้ตัวอีกครั้งก็ตอนที่ได้ยินเสียงเคาะประตูเรียกอยู่ที่หน้ากุฏิเสียงเรียกที่เรียกผมค่อนข้างจะคุ้นเคยและเมื่อผมตั้งสติได้ก็นึกออกว่าเสียงนี้มันเหมือนกับเสียงของพระทีปผมตกใจลุกขึ้นมานั่งพยายามที่จะไม่ส่งเสียงอะไรแต่เสียงเคาะประตูก็ยังดังต่อเนื่องไม่ยอมหยุดพระดลพระดลนี่เราเองพระทีปเปิดประตูให้เราหน่อยสิพระดลพระดลบอกให้เปิดประตูให้ไงกูบอกให้มึงเปิดประตูให้ไงไอ้พระดลเสียงที่ดุดันนั้นทำเอาผมขนลุกไปทั้งตัวถึงตอนนั้นจะไม่มีผมอยู่บนหัวเลยสักเส้นก็ตาม
แต่ผมก็รู้สึกขนลุกไปถึงหัวเลยจริงๆครับประตูกุฏิของผมสั่นอย่างแรงที่ลูกบิดประตูก็บิดไปมาเหมือนกับมีใครพยายามที่จะเข้ามาให้ได้เปิดกูบอกให้มึงเปิดประตูให้กูเปิดประตูให้กูเสียงของพระทีปทำให้ผมกลัวจนตัวสั่นไปหมดเลยครับก่อนที่ผมจะได้ยินเสียงหวีดหวิวที่ผมเองก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่ก็พอจะเคยได้ยินมาว่าเสียงหวีดกลางวัดป่าแบบนี้มักจะเป็นเสียงของผีเปรตก่อนที่มันจะตามมาด้วยเสียงของนกกาซึ่งก็ไม่รู้เลยว่าดึกๆดื่นๆขนาดนี้แล้วทำไมยังมีนกกามาร้องอยู่อีกทุกอย่างมันน่ากลัวมากๆครับแล้วจู่ๆหน้าต่างในกุฏิของผมก็เปิดออกเหมือนกับถูกกระชากออกมาอย่างแรงใบหน้าของพระที่โผล่มาที่หน้าต่างนั้นและมันก็ไม่ใช่ใบหน้าที่ปกติเลยครับแต่เป็นใบหน้าที่น่ากลัวทั่วทั้งตัวเป็นสีดำๆอมเขียวลิ้นจุกปากกูบอกให้เปิดทำไมมึงไม่เปิดไอ้ดนผมหลับตาสนิทร้องโวยวายเสียงดังลั่นก่อนจะตัดสินใจลุกขึ้นวิ่งออกจากกุฏิไปพร้อมกับตะโกนดังลั่นไปทั่ววัดว่าโดนผีหลอกทั้งเด็กวัดพระรูปอื่นๆและเจ้าอาวาสต่างพากันตกใจออกมาจากกุฏิของตัวเองผมเองก็วิ่งเข้าไปในโบสถ์หวังว่าพระประธานองค์ใหญ่จะช่วยผมได้แต่มันไม่เป็นแบบนั้นเลยเพราะผมยังได้ยินเสียงพระทีปเรียกผมไม่ยอมหยุดก่อนที่ผมจะได้เห็นพระทีปยืนอยู่ใกล้หน้าต่างของโบสถ์และชี้นิ้วมาที่ผมด้วยความกลัวผมก็เป็นลมไปเลยครับแต่ในตอนที่ผมไม่ได้สติและหลับไปนั้นผมฝันและระลึกถึงเรื่องราวก่อนหน้านี้ได้เหตุผลที่ผมรู้สึกว่าสนิทกับพระทีปก็เพราะเราเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนและเรียนที่มหาวิทยาลัยเดียวกันแต่วันหนึ่งจู่ๆพระทีปก็หายไปและใช่ครับเพราะแฟนปัจจุบันของผมเธอเคยคบหากับพระทีปมาก่อนหน้านี้ผมตื่นขึ้นก็เลยทำให้ผมประติดประต่อเรื่องราวได้ว่าพระทีปเสียใจอย่างหนักเพราะความรักซึ่งเป็นเพราะผมเองที่เข้าไปหาแฟนของพระทีปมันเป็นกรรมของผมที่ต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ผมได้ทำความผิดแย่งแฟนของคนอื่นมาจนทำให้เขาเกิดความทุกข์และต้องมาจบชีวิตของตัวเองลงแล้วผมก็ต้องมารับกรรมแบบนี้ฟังดูแล้วอาจจะเหลือเชื่อใช่ไหมครับแต่ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่าบนโลกใบนี้ไม่มีความบังเอิญหรอกนะครับทุกอย่างมันถูกกำหนดเอาไว้แล้วจริงๆผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับเจ้าอาวาสฟังท่านก็ได้บอกกับผมว่าช่วงเวลาที่เหลือหากยังโดนตามมาหลอกหลอนอีกผมก็ต้องอดทนเพราะเป็นกรรมที่ผมต้องเผชิญและต้องยอมรับให้ได้ว่าผมได้ทำกรรมกับทีปหรือพระทีปเอาไว้และการบวชครั้งนี้ผมก็ตั้งใจอย่างดีที่สุดที่จะอุทิศบุญกุศลทุกอย่างให้กับพระทีปหลังจากนั้นที่เหลืออีก13คืนผมอยากจะบอกกับทุกคนเลยครับว่าผมโดนหลอกทุกคืนหลายคนอาจจะคิดว่าทำไมอยู่ในวัดแล้วผมยังโดนหลอกได้อีกผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับสถานที่มันเกี่ยวกับตัวผมเองนี่แหละครับจนทุกวันนี้ที่ผมสึกออกมาแล้วผมก็ยังฝันถึงพระทีปบ้างและทุกครั้งที่เป็นแบบนั้นผมก็จะทำบุญให้และแน่นอนว่าผมได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้แฟนของผมฟังซึ่งเธอเองก็เสียใจและเราสองคนก็ได้ทำบุญให้กับพระทีปอยู่บ่อยๆจนถึงทุกวันนี้และในตอนนี้ผมกับแฟนคนปัจจุบันเราก็ได้แต่งงานมีลูกด้วยกันแล้วส่วนใครที่ได้ฟังเรื่องราวของผมก็อยากจะให้เรื่องนี้เป็นเรื่องเตือนใจทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ